สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกลับมาอีกครั้งนะครับกับวิดีโอพลิกหลังกล่องวิดีโอรีวิวผลิตภัณฑ์จากมุมมองส่วนผสมนะครับถ้าใครยังไม่ได้กด subscribe เนี่ยก็ช่วยกดก่อนนะครับวันนี้เนี่ยอิงจะมาทำวิดีโอให้ตัวเองในวัย18 ปีหรือวิดีโอที่รู้สึกว่าถ้าตัวเองได้ดูตอนอายุ18 ปีเนี่ยก็คงจะดีสินะนั่นก็คือวิดีโอรักษารอยสิวหรือ post inflammatory hyperpigmentation อย่างถูกวิธีโดยการดูส่วนผสมนะครับเรื่องราวรักษารอยสิวของอิงในสมัยเรียนเนี่ยก็น่าจะเหมือนกับของหลายๆคนนะครับมันก็จะเริ่มต้นจากการให้คุณหมอเนี่ยกดสิวเม็ดใหญ่ให้และเมื่อสิวเม็ดนั้นหายไปแล้วคุณก็จะรู้สึกโล่งอกมากว่าผิวคุณเนี่ยกลับมาเนียนอีกครั้งแต่สิ่งที่ตามมาก็คือรอยสิวที่คุณหมอบอกว่าต้องใช้เวลาตั้งแต่3 เดือนถึง1 ปีในการรักษาและคอสเลเซอร์รักษารอยสิวก็ตกอยู่ที่หลักหมื่นคุณก็เลยตัดสินใจเข้าเน็ตดูรีวิวผลิตภัณฑ์ลดรอยสิวต่างๆซึ่งเคลมว่าสามารถช่วยรักษารอยสิวได้ภายใน7 วันเท่านั้นคุณก็เลยตัดสินใจออกไปลองซื้อมาใช้โดยที่ยังไม่รู้ส่วนผสมแต่เมื่อใช้ไปได้สักไม่กี่วันคุณก็อาจจะหงุดหงิดว่าทำไมมันไม่เห็นผลคุณก็เลยเปลี่ยนมาลองใช้เช้าเย็นแล้วก็อาจจะลองซื้อตัวอื่นมาลองใช้เพิ่มด้วยแต่ว่าพอมารู้ตัวอีกทีเนี่ยคุณก็กำลังใช้ผลิตภัณฑ์อยู่5 ตัวที่เน้นในการรักษารอยสิวทั้งหมดแล้วก็พบว่าหน้าคุณเนี่ยสิวเห่อแห้งระคายเคืองแล้วก็รอยสิวแย่ลงและนี่ก็คือเรื่องราวของอิงในสมัยเรียนที่เชื่อการตลาดโดยที่ไม่ศึกษาส่วนผสมในมุมมองของอิงเนี่ยปัญหาใหญ่อย่างหนึ่งเกิดจากการที่การตลาดต่างๆพยายามบอกคุณว่าผลิตภัณฑ์เนี่ยมันสามารถช่วยรักษารอยสิวได้หายภายในไม่กี่วันเท่านั้นจึงทำให้คุณคิดว่าการเห็นผลเร็วเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาและทำให้คุณมีมาตรฐานที่เกินความเป็นจริงและเพิ่มการใช้ผลิตภัณฑ์ในรูทีนของคุณเพื่อหวังผลเร็วซึ่งนี่ก็คือสาเหตุหนึ่งที่สามารถทำให้ผิวพังได้เร็วที่สุดนอกจากนี้เนี่ยการรักษารอยสิวเป็นอะไรที่ใช้ความอดทนแล้วก็ใช้เวลานานนะครับแต่ว่าไม่ได้แปลว่าคุณไม่สามารถรักษามันได้นะครับถ้าคุณรู้จักวิธีการใช้ส่วนผสมอย่างถูกต้องเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราจะมาทำอะไรที่สำคัญมากๆเลยนะครับเราจะมาลองดูกันว่าส่วนผสม Active รักษารอยสิวเนี่ยที่มีงานวิจัยสนับสนุนเยอะมีอะไรบ้างแต่ละตัวควรใช้ยังไงมีข้อควรระวังอะไรบ้างและมีผลิตภัณฑ์ไหนที่อิงสามารถแนะนำได้บ้างและเช่นเคยนะครับอิงก็จะใส่ชื่อผลิตภัณฑ์ทั้งหมดที่อิงพูดถึงลงไปใน description box ด้านล่างให้ด้วยนะครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราไปดูกันเลยนะครับก่อนอื่นเนี่ยเรามาพูดถึงรูทีนที่คุณควรมีเพื่อรักษารอยสิวกันก่อนดีกว่าอย่างแรกที่คุณจำเป็นต้องใช้นะครับก็คือ moisturizer ถ้าผิวคุณเนี่ยมีสุขภาพที่ดีแล้วก็เป็นเกราะป้องกันที่แข็งแรงแน่นอนว่ามันก็จะสามารถฟื้นฟูตัวเองได้เร็วขึ้นสำหรับคนที่มีหน้ามันนะครับแล้วก็ไม่ยอมลง moisturizer เนี่ยอิงอยากจะขอเน้นว่าการไม่ลง moisturizer เนี่ยเป็นสาเหตุที่ทำให้หน้าคุณมันเพราะว่าผิวคุณเนี่ยจะผลิตความมันขึ้นมาเพิ่มเพื่อรับมือกับความแห้งนะครับอย่างที่2คือเลือกใช้รักษารอยสิวแค่ 1-2 ตัวเท่านั้นในทั้งรูทีนของคุณสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ Active ก็คือส่วนผสมหรือสารออกฤทธิ์ที่จะไปทำงานให้เกิดผลลัพธ์ตามวัตถุประสงค์ของสกินแคร์นั้นๆซึ่งถ้าใครเคยดูวิดีโอก่อนๆของอิงเนี่ยก็จะรู้อยู่แล้วนะครับว่าอิงเป็น minimalist มากๆอิงจะเป็นคนที่พยายามลดสเต็ปให้ได้มากที่สุดเพื่อลดความเสี่ยงแล้วก็ไม่ใช้ Active เยอะเกินไปสำหรับการรักษารอยสิวเนี่ยคุณก็อาจจะเลือกใช้ Active ในรูปแบบ moisturizer toner หรือว่า serum นะครับแต่อิงก็ไม่แนะนำให้ใช้ทั้ง3อย่างในรูทีนเดียวกันอย่างที่3นะครับก็คือการป้องกันผิวคุณจากแสง UV ถ้าคุณไม่ป้องกันตัวเองจากแสงแดดเนี่ยรอยสิวของคุณก็จะหายยากแล้วก็หายช้ามากๆนะครับไม่ว่าคุณจะใช้ส่วนผสมอะไรรักษาก็ตามเพราะว่าการป้องกันเนี่ยมันสำคัญมากกว่าการมารักษาทีหลังเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้องใช้ครีมกันแดดที่มี SPF 50 นะครับหรือว่าป้องกัน UV ด้วยวิธีอื่นนะครับเช่นการใส่พีต้าแมสสีเข้มที่สามารถป้องกันแสง UV ได้เช่นกันหรือว่าการใส่หมวกแล้วก็กางร่มนะครับเอาล่ะครับส่วนผสมแรกที่อิงจะมาแนะนำวันนี้ที่มีงานวิจัยสนับสนุนเยอะมากๆนั่นก็คือ niacinamide เมื่อเรากดสิวเสร็จเนี่ยผิวเราจะผลิตเม็ดสีที่เรียกว่าเมลานินเยอะเป็นพิเศษนะครับในกระบวนการรักษาตัวเองและพวกเม็ดสีเมลานินพวกนี้เนี่ยมันก็จะทำให้เกิดรอยสิวแดงๆที่เราเห็นบนหน้าตัว niacinamide เนี่ยมันจะช่วยไม่ให้เม็ดสีเมลานินพวกนี้เนี่ยถูกเคลื่อนย้ายจากผิวหนังชั้นในออกมาผิวหนังชั้นนอกและกลายเป็นสีแดงที่เราเห็นได้ชัดมันจึงสามารถช่วยเรื่องปัญหารอยสิวได้ดีนอก
อกจากนี้เนี่ยตัวไนซินามายด์มันเป็นส่วนผสมช่วยคุมความมันบนใบหน้าของเราแล้วก็ช่วยลดสิวได้เช่นกันเพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนตัวแล้วอิงเป็นคนที่ชอบส่วนผสมนี้มากๆนะครับผลิตภัณฑ์บางตัวที่มีไนซินามายด์ที่อิงชอบแล้วก็เคยใช้แล้วเนี่ยก็จะมีตัว CeraVe PM Moisturizing Lotion นะครับจริงๆเนี่ยถ้าเกิดลองพลิกหลังกล่องดูก็จะเห็นว่าผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่ของแบรนด์ CeraVe เขาก็จะใส่ไนซินามายด์นะครับถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้โฆษณามันมากจนเกินไปงานวิจัยเนี่ยเขาก็แสดงให้เห็นว่าไนซินามายด์ในแค่ 2-5% ในรูปแบบ Moisturizer เนี่ยสามารถช่วยรักษารอยสิวได้อย่างเห็นได้ชัดหลังจาก 12 อาทิตย์ของการใช้งานนะครับและส่วนตัวแล้วเนี่ยอิงก็ชอบที่มันอยู่ในรูปแบบของ Moisturizer ซึ่งสามารถทำให้คุณลดสเต็ปโดยที่ไม่ต้องออกไปซื้อเซรั่มหรือว่าโทนเนอร์ไนซินามายด์มาโดยเฉพาะนะครับอีกตัวหนึ่งที่สามารถหาได้ง่ายในเมืองไทยเนี่ยก็คือตัว Skin RX Made Cera Cream ตัวนี้เนี่ยก็จะมีทั้งไนซินามายด์แล้วก็มีเซรามายด์ที่ช่วยทำให้ผิวแข็งแรงขึ้นและเซรามายด์เนี่ยก็เป็นส่วนผสมที่แบรนด์ CeraVe ภูมิใจนำเสนอเช่นกันนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยอิงก็ไม่เคยใช้เองนะครับแล้วก็มันก็มีน้ำหอมเพราะฉะนั้นเนี่ยอิงก็อยากให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการเลือกซื้อเองนะครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณอยากใช้ไนซินามายด์ในรูปแบบเซรั่มที่เจาะจงนะครับก็จะมีของ The Ordinary Niacinamide 10% Zinc 1% ตัวนี้เนี่ยเขาก็จะใส่ไนซินามายด์เยอะมากๆเลยนะครับเพื่อที่จะได้เห็นผลไวแต่ว่าก็เพิ่มความเสี่ยงในการเกิดการระคายเคืองเช่นกันส่วนผสมกลุ่มต่อไปนะครับที่ไม่พูดก็คงไม่ได้ก็คือวิตามินซีวิตามินซีเนี่ยมันทำงานโดยการยับยั้งไทโรซินเนสหรือว่าตัวที่กระตุ้นการผลิตเม็ดสีเมลานินแต่ว่าถ้าเกิดใครได้ดูวิดีโอวิตามินซีของอิงไปเนี่ยก็จะรู้ว่าวิตามินซีทุกตัวมันไม่ได้เกิดมาเท่าเทียมกันนะครับตัววิตามินซีธรรมชาติแบบ 100% ที่ไม่ได้ทำการปรับแต่งเนี่ยเขาก็จะเรียกว่า ascorbic acid ซึ่งเป็นตัวที่มีงานวิจัยสนับสนุนเยอะที่สุดว่าสามารถช่วยรักษารอยสิวได้จริงโดยงานวิจัยต่างๆเนี่ยชี้ว่าวิตามินซี ascorbic acid 15-20% ใช้เวลาประมาณ 12 อาทิตย์เพื่อเห็นผลในการรักษารอยสิวได้อย่างเห็นได้ชัดแต่ว่า ascorbic acid เนี่ยมันก็มีปัญหามากมายเช่นการสูญเสียประสิทธิภาพอย่างรวดเร็วเมื่อโดนแสงแล้วก็อากาศการสร้างความระคายเคืองแล้วก็ราคาที่สูงกว่าเพื่อนเช่นตัว ascorbic acid ต้นฉบับ SkinCeuticals CE Ferulic ascorbic acid 15% ในราคาเกือบ 7,000 บาทนะครับหรือว่า Drunk Elephant สูตรเรียนแบบก็ตามในราคาเกือบ 3,000 บาทและในส่วนของอนุพันธ์วิตามินซีที่ได้ทำการปรับแต่งเพื่อที่จะคงทนต่อแสงและอากาศมากขึ้นแล้วก็ราคาถูกลงก็มีงานวิจัยสนับสนุนค่อนข้างน้อยมากๆในการรักษารอยสิวนอกจากนี้เนี่ยในส่วนของผงวิตามินซีที่เอามาผสมเองนะครับก็มีคำถามมากมายจากนักวิจัยต่างๆว่ามันสามารถเข้าไปในชั้นผิวหนังเราได้จริงหรือไม่เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนตัวแล้วอิงก็เลยเป็นคนที่ไม่ค่อยใช้วิตามินซีเท่าไหร่และอิงก็ไม่ค่อยแน่ใจนะครับว่าอิงจะสามารถแนะนำตัวไหนได้บ้างนอกจากตัวแพงๆที่อิงได้อธิบายไปตัวต่อไปนะครับก็คือกลุ่มวิตามิน A หรือว่า retinoids อันนี้เนี่ยก็รวมถึง retinol tretinoin แล้วก็ adapalene หรือว่า differin นะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยอิงก็จะรีวิวแค่ตัว retinol นะครับเพราะว่าบ้านเราเนี่ยมีกฎหมายห้ามรีวิวส่วนผสมที่เป็นยานะครับตัว retinol เนี่ยเขาก็จะทำงานเหมือนกับตัววิตามินซีนะครับนั่นก็คือการยับยั้งตัว tyrosinase หรือว่าตัวกระตุ้นการผลิตเม็ดสีเมลานิน retinol เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งส่วนผสมที่มีงานวิจัยสนับสนุนเยอะมากๆว่าสามารถช่วยรักษารอยสิวได้นอกจากนี้เนี่ยมันก็สามารถรักษาสิวแล้วก็สามารถช่วยเรื่องริ้วรอยได้โดยการไปกระตุ้นการผลิตคอลลาเจนในผิวของเรานะครับแต่เช่นเดียวกับส่วนผสมแอคทีฟอื่นๆที่มาเพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงในผิวของเราเนี่ยตัว retinol เนี่ยต้องใช้ในปริมาณที่น้อยๆก่อนนะครับอาจจะแค่ 1-3 ครั้งต่ออาทิตย์ในช่วงเวลาก่อนนอนเพราะว่าตัว retinol เนี่ยเป็นตัวที่ไม่ถูกกับแสงนะครับแล้วก็เราควรเริ่มใช้น้อยๆก่อนเพื่อดูว่าผิวเราเนี่ยรับได้มากน้อยแค่ไหนถ้าสังเกตดูดีๆเนี่ย retinol ส่วนใหญ่จะมาจากตลาดตะวันตกนะครับแล้วก็จะหาในตลาดเอเชียไม่ค่อยได้จากมุมมองผู้ผลิตเนี่ยมันเกิดจากการที่ผู้บริโภคส่วนใหญ่ในอเมริกาหรือว่ายุโรปเข้าถึงคลินิกได้ยากเพื่อรักษาริ้วรอยและรอยต่างๆซึ่งแตกต่างจากผู้บริโภคในเอเชียที่สามารถไปคลินิกได้ง่ายแล้วก็ถูกกว่าผลิตภัณฑ์ retinol ก็เลยขายดีกว่าในประเทศแถบตะวันตกในขณะที่สกินแคร์ทางเกาหลีหรือว่าญี่ปุ่นเขาก็จะเน้นความชุ่มชื้นการบำรุงแล้วก็รักษาสิวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในตลาดบ้านเราก็จะหา retinol ได้ค่อนข้างยากนิดนึงเพราะว่าเราก็จะมีอิทธิพลมาจากทางเอเชียเยอะนะครับตัวที่อิงเคยใช้ตอนอยู่อเมริกาแล้วก็สามารถแนะนำได้เนี่ยก็จะมีอยู่ 2 ตัวนะครับ Paula's Choice Clinical 1% Retinol กับ The Ordinary 1% Retinol in Squalane แต่ว่าก็อาจจะหาได้ยากแล้วก็ราคาสูงนิดนึงในบ้านเรานะครับอิงก็เจอของ La Roche นะครับตัว Retinol B3 Serum ตัวนี้เนี่ยเขาก็เลือกใส่ทั้ง Retinol แล้วก็ Niacinamide ในสูตรเดียวกันนะครับก็อาจจะรุนแรงนิดนึงแต่ว่ามันก็ใส่ตัว volatile alcohol ค่อนข้างเยอะนะครับมันสามารถช่วยให้ส่วนผสมเข้าไปในชั้นผิวหนังเราได้ง่ายขึ้นแต่ว่าก็เพิ่มโอกาสในการระคายเคืองเช่นกันนอกจากนี้เนี่ยมันก็มีน้ำหอมด้วยโดยรวมแล้วเนี่ยอิงเลยคิดว่าคนที่มีผิวแพ้ง่ายหรือว่าคนที่ไม่เคยใช้ Active พวกนี้เนี่ยก็อาจจะระวังเป็นพิเศษนิดนึงนะครับกลุ่มส่วนผสมต่อไปนะครับเป็นส่วนผสมยอดฮิตที่มีงานวิจัยสนับสนุนเยอะมากๆนั่นก็คือกลุ่มกรด
ด alpha hydroxy acid กับ beta hydroxy acid 2 ตัวนี้เนี่ยมันเป็นกรดที่สามารถช่วย exfoliate ผิวหรือว่าขจัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วออกมาเพื่อความกระจ่างใสแล้วก็ช่วยให้รอยสิวดูจางลงได้เร็วขึ้นทั้ง2ตัวนี้เนี่ยก็สามารถช่วยรักษาสิวแล้วก็สามารถทำให้ผิวเราดูเรียบเนียนขึ้นได้เช่นกัน AHA กับ BHA เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะพบได้ในรูปแบบโฟมล้างหน้าหรือว่าโทนเนอร์โดยทางเคมีเนี่ยตัว AHA มันจะละลายในน้ำระหว่างที่ BHA มันจะละลายในน้ำมันนะครับอิงก็เลยไม่แนะนำผลิตภัณฑ์โฟมล้างหน้าที่เป็น AHA ซึ่งหาได้เยอะในตลาดเพราะว่ามันจะมีโอกาสสูงที่ AHA เนี่ยจะถูกล้างออกไปตอนที่คุณล้างหน้าด้วยน้ำนะครับผลิตภัณฑ์ AHA ที่อิงคิดว่าน่าสนใจมากๆเลยเนี่ยก็จะมีของ The Inky List เป็นแบรนด์ที่อิงชอบมากๆนะครับเพราะว่าราคามันไม่สูงด้วยแล้วก็สามารถหาซื้อได้ใน Sephora Thailand ส่วนตัวแล้วเนี่ยอิงคิดว่าแบรนด์นี้เนี่ยมาเพื่อฆ่า The Ordinary เลยมันจะมีให้เลือกหลายตัวนะครับจะมีตัว AHA ตัว Glycolic Acid 10% แล้วก็ตัว Lactic Acid ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยมันจะอยู่ในกลุ่ม AHA ทั้งหมดถ้าเกิดคุณอยากรู้เกี่ยวกับส่วนผสมพวกนี้มากขึ้นเนี่ยก็สามารถไปดูในวิดีโอโทนเนอร์ของอิงได้นะครับในส่วนของ BHA เนี่ยอิงก็แนะนำตัว Paula's Choice BHA 2% Toner เป็นตัวที่อิงเคยใช้แล้วก็รู้สึกว่าเห็นผลค่อนข้างดีนะครับแล้วก็มีแบรนด์ไทยนะครับชื่อ Fine ที่อิงใช้มาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับชื่อ BHA Clarifying Serum ไว้เดี๋ยวอิงก็จะมาทำวิดีโอรีวิวแบรนด์ไทยต่างๆให้ด้วยนะครับแต่ว่าทั้งตัว AHA แล้วก็ BHA เนี่ยอิงก็แนะนำให้ใช้น้อยๆก่อนนะครับอาจจะแค่อาทิตย์ละ 2-3 ครั้งเพื่อลดความเสี่ยงเพราะว่ามันเป็น Active ที่รุนแรงแล้วก็หลายตัวเนี่ยมันมีค่า pH ที่เป็นกรดที่สามารถทำให้เกิดการระคายเคืองบนผิวเราได้อย่างตัว Paula's Choice เองเนี่ยอิงก็มีประสบการณ์หน้าพังมาแล้วนะครับเพราะว่าใช้บ่อยจนเกินไปแต่ว่าถ้าคุณชำนาญแล้วเนี่ยก็อาจจะเพิ่มความถี่ได้แต่ว่าอิงก็ไม่แนะนำให้ใช้พร้อมกับ Active จากกลุ่มวิตามิน A เช่น Retinol นะครับเพราะว่ามันจะรุนแรงจนเกินไปให้แบ่งวันหรือว่าอาจจะใช้ BHA AHA ในช่วงตอนเช้าแล้วก็ Retinol ในช่วงก่อนนอนนะครับเอาล่ะครับเมื่อกี้เนี่ยอิงก็ได้พูดถึงส่วนผสมมากมายเลยนะครับที่สามารถช่วยลดรอยสิวได้แต่ว่ามันก็ยังมีอีกหลายตัวเลยนะครับโดยเฉพาะส่วนผสมธรรมชาติที่อิงยังไม่ได้พูดถึงเช่น Tamanu Oil ถั่วเหลืองหรือว่า Kojic Acid รวมถึงส่วนผสมเฉพาะแบรนด์อย่าง Thiamidol ของ Eucerin ที่ทางแบรนด์เนี่ยเขาก็ชวนอิงไปเรียนรู้เพิ่มเติมผ่านเวิร์กช็อปของเขาแต่ว่าอิงก็ยังไม่ได้มีเวลาไปนะครับสิ่งหนึ่งที่อยากให้ทุกคนได้จากวิดีโอนี้ก็คือไม่ว่าคุณจะใช้ส่วนผสมอะไรก็ตามเวลาเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดถ้าคุณเชื่อการตลาดต่างๆที่พยายามบอกคุณว่าผลิตภัณฑ์เนี่ยมันสามารถรักษารอยสิวได้ภายในไม่กี่วันเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าคุณแพ้สงครามก่อนที่จะลงสนามรบซะอีกเพราะว่าจากประสบการณ์ของอิงเนี่ยความใจร้อนมันทำให้เราใช้ Active เปอร์เซ็นต์สูงแล้วก็ใช้ Active ผสมกันหลายๆตัวเพื่อหวังผลเร็วซึ่งทำให้ปัญหารอยสิวแย่ลงกว่าเดิมเหมือนกับว่าคุณลงสนามรบด้วยอาวุธ10อย่างแต่ว่าคุณมีมืออยู่แค่2มือเท่านั้นนอกจากนี้เนี่ยการรู้จัก Active รักษารอยสิวต่างๆจะทำให้คุณสามารถเลือกใช้มันได้อย่างฉลาดขึ้นเพราะว่าอย่างที่ได้อธิบายไปเนี่ยแต่ละกลุ่มมันก็จะมีข้อควรระวังแล้วก็ข้อน่ากังวลที่แตกต่างกันออกไปสำหรับวันนี้เนี่ยอิงก็หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้เพิ่มเติมเพื่อที่จะไปช่วยในการตัดสินใจซื้อสินค้าต่างๆนะคะถ้าเกิดคุณมีเพื่อนที่คุณคิดว่าน่าจะได้รับข้อมูลดีๆจากวิดีโอนี้เนี่ยก็ช่วยแชร์ให้เขาด้วยนะครับแล้วก็ช่วยกด subscribe like แล้วก็คอมเมนต์เกี่ยวกับประสบการณ์รักษารอยสิวแสนชั่วร้ายของคุณในคอมเมนต์เซกชันด้านล่างได้เช่นกันอิงก็จะคอยอยู่เป็นเพื่อนซัพพอร์ตคุณเสมอนะครับและเช่นเคยอิงก็จะใส่งานวิจัยทั้งหมดที่อิงได้อ่านเพื่อนำความรู้มาให้ทุกคนลงไปใน description box ด้านล่างสำหรับวันนี้เนี่ยก็ขอลาไปก่อนนะครับแล้วก็ขอบคุณมากๆที่ให้อิงมาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณครับ